สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาพูดถึงโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ Acer Nitro V16 นะครับจากการใช้งานจริงเกือบ9 เดือนนะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับมันบ้างเดี๋ยวมาคุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ Acer Nitro V16 ตัวนี้นะครับเป็นตัวการ์ดจอ 3050 นะเป็นโน้ตบุ๊กราคาประมาณสัก 20,000 กลางๆนะราคาปัจจุบันนี้ราคาลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะมีตัว 4050 4060 นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะ 3050 นะครับตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือ CPU นะ Ryzen 7 8845HS นะครับก็เป็น CPU ที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับแต่การ์ดจอเนี่ยมันก็จะไม่ได้แรงมากนะตัว CPU เนี่ยก็จะมีการ์ดจอ on board เป็น Radeon 780M ก็เป็น on board ที่แรงเทียบเท่ากับ 1650 เลยนะครับโดยการใช้งานจริงของผมนะผมก็จะใช้ทั้งทำงานตัดต่อแต่งภาพแล้วก็เล่นเกมนะครับใช้งานมาเนี่ยจนผมพอรู้แล้วแหละว่ามันมีข้อดีและข้อจำกัดอะไรบ้างนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับก็สเปคเริ่มต้นนะครับ Ryzen 7 8845HS นะครับการ์ดจอตัวนี้ 3050 นะครับแรมเริ่มต้น16แต่ผมอัพเป็น 32 นะครับ SSD เนี่ยตัวนี้มันแถมมาให้512 กิกเป็น PCIe Gen 4 แต่มันก็สามารถอัปเกรดได้เป็น PCIe Gen 3 นะครับเพิ่มอีก1 TB นะผมก็อัพตั้งแต่ตอนที่ซื้อคอมมาเลยนะครับแล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอนี่นะครับ16 นิ้วนะครับเป็นคีย์บอร์ดสีส้มแล้วก็เป็นตัว Full Size นะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งของทาง Acer นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัวที่มันเป็นตัวสูงเนี่ยจะเป็นตัว Nitro 16 นะตัวนี้เป็น Nitro V16 นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อจำกัดของโน้ตบุ๊กตัวนี้กันครับมาเริ่มจากข้อดีกันเลยครับข้อดีข้อแรกครับของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับผมชอบดีไซน์มันครับเป็นโน้ตบุ๊กที่เนี่ยดูมองเผินๆอย่างนี้นะครับมันจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ฝาหน้ามันเนี่ยแบบดำๆมันจะดูเรียบๆนะเนี่ยมันจะดูเรียบๆนะครับทางข้างหลังก็สีดำนะครับตรงที่ช่องระบายอากาศด้านหลังก็เป็นสีดำนะข้างๆก็เป็นสีดำนะครับคือโดยรวมเนี่ยโน้ตบุ๊กมันทำออกแบบมาที่ดูเรียบนะคือโน้ตบุ๊กเกมมิ่งบางตัวผมไม่ชอบดีไซน์มันทำออกมาดูแบบเป็นเกมมิ่งจ๋าๆนะแต่ตัวเนี้ยคือมันจะดูเรียบไปทั้งตัวแต่พอเราเปิดฝาขึ้นมานะครับเปิดฝาขึ้นมาเนี่ยคือความเรียบของมันเนี่ยก็จะดูลดลงนะมันจะดูเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งมากยิ่งขึ้นนะเมื่อเปิดคอมปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไฟสีส้มขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีโลโก้ขึ้นมาตรงนี้นะพอเปิดคอมปุ๊บก็จะกลายเป็นโน้ตบุ๊กที่แบบว่าดูดุดันขึ้นไปเลยนะคือลายข้างในมันก็ทำออกมาดูสวยนะแต่ส่วนที่ผมชอบก็คือชอบที่คีย์บอร์ดมันส่วนตัวผมเป็นคนชอบสีส้มอยู่แล้วนะผมก็เลยถูกใจกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มากนะครับโดยที่ดีไซน์โดยรวมมันเนี่ยผมว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดูสวยมากสำหรับผมนะครับข้อดีข้อที่2ครับจอของเขานะครับเป็นจอ16 นิ้วนะครับ165 เฮิร์ตซ์นะครับแต่ที่ผมชอบคือผมชอบตรงค่าสีนะครับเป็น sRGB 100% นะครับ sRGB 100% เนี่ยเหมาะสำหรับการทำงานพื้นฐานของงานกราฟิกและการแต่งภาพถ้าคุณจะทำภาพเพื่อไปลงโซเชียลเนี่ยผมว่า sRGB 100มันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับแต่ถ้าใครที่แบบว่าจะเอาไปทำแบบในกราฟิกที่มันสูงมากยิ่งขึ้นนะครับทางพอร์ตข้างหลังมี HDMI แล้วก็มี USB 4 เนี่ยสามารถต่อจอได้เพิ่มอีก2 จอนะครับก็ไปซื้อจอแยกที่เป็นจอแต่งภาพโดยเฉพาะเนี่ยมาเสียบเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ครับและ sRGB 100นะครับมันไม่ได้มีผลแค่กับการทำงานนะครับกับการเล่นเกมเนี่ยภาพสีในเกมเนี่ยมันจะสดกับพวก sRGB 70 กว่า%นั่นนะมันจะสดกว่าแบบเห็นได้ชัดแบบรู้สึกได้เลยนะครับแล้วก็เป็น165 เฮิร์ตซ์ก็จะเล่นเกมได้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับรวมถึงการขยับเมาส์ตอนที่ใช้โปรแกรมทั่วไปนะครับถ้าคุณใช้165 เฮิร์ตซ์แล้วคุณไปใช้แบบจอ60 เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะรู้สึกเลยนะว่าจอ165 เฮิร์ตซ์นะมันจะค่อนข้างลื่นมากๆเลยครับข้อดีข้อที่3ครับระบบการทำงานโดยรวมของโน้ตบุ๊กตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับคือเรื่องคอมค้างพวกนี้ผมถามว่าเจอไหมกับตัวนี้ก็มีเจอบ้างแต่ว่าไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้นนะครับและ CPU กับการ์ดจอมันเนี่ยผมว่ามัน optimize มาค่อนข้างที่จะดีมันไม่ได้มีปัญหาเหมือนตอนที่ผมใช้โน้ตบุ๊กตัวเก่าผมที่เป็นการ์ดจอของ AMD นะตอนนั้นมันจะเซตรีพอร์ตอะไรของมันไม่รู้นะบ่อยมากนะจนทำให้ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่ามันขัดใจเวลาในการใช้นะแต่พอผมเปลี่ยนมาใช้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นเลยนะทั้งเรื่องซอฟต์แวร์นะครับส่วนตัวฮาร์ดแวร์เองก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหามากเพราะว่าระบบระบายความร้อนมันเนี่ยผมว่ามันทำออกมาได้โอเคแล้วนะครับคือคอมมันก็ไม่ได้ดูร้อนมากนะอันนี้อาจจะให้เครดิตพวกโน้ตบุ๊กปีใหม่ๆเนี่ยมันทำความร้อนออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเวลาผมเรนเดอร์ไฟล์งานภาพนิ่งวิดีโอไม่เคยดับเลยเล่นเกมหนักๆไม่เคยดับเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยครับข้อดีข้อที่4ครับ CPU กับการ์ดจอเนี่ยผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับผมแล้วนะครับ CPU เนี่ย Ryzen 7 8845HS นะครับก็จะเป็น CPU ที่มันจะไปเทียบเท่ากับพวก Ryzen 5 7500F ถ้าเทียบกับทางฝั่ง Intel นะครับก็ประมาณ i53 400นะครับแต่ตัวนี้มันจะมีการ์ดจอ on board มาให้ที่เป็นการ์ดจอ on board ที่ค่อนข้างแรงนะครับ Radeon 780M นะครับเอาไปใช้ทำงานเพิ่มเติมได้ด้วยเวลาเรนเดอร์งานบางทีเนี่ยมันก็จะดึงทั้งการ์ดจอหลักแล้วก็เอาการ์ดจอออนบอร์ดไปช่วยด้วยนะครับผมเคยลองเอาการ์ดจอออนบอร์ดเนี่ยไปลองยิงสตรีมดูนะครับปรากฏว่ามันใช้ยิงสตรีมได้แล้วปรากฏว่าสตรีมเกมได้แบบลื่นๆเลยนะตัวนี้สามารถเอาไปใช้แบบเล่นเกมแล้วก็ยิงสตรีมได้เลยนะแต่ว่าการที่จะเอาไปยิงสตรีมนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดในช่วงของข้อจำกัดนะครับเรื่องการทำงานนะครับ CPU มันแรงเพียงพอนะครับทำงานแต่งภาพตัดต่อคลิปเนี่ย
ก็จะมี 3050 เนี่ยมาช่วยประมวลผลภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะการทำงานนี่แทบจะไม่มีปัญหานะผมใช้ตัดคลิปนะครับผมใช้ตัดคลิปเป็น 4K ความละเอียด25 เฟรมนะครับเป็น 4K 8 บิตปกตินะครับแล้วก็สามารถใช้ตัด 4K 50 เฟรมเป็น8 บิตนะทำงานได้สบายๆนะครับแต่ตรงเนี้ยมันจะเริ่มเหนื่อยตอนที่ว่าใช้พวกไฟล์10 บิตไฟล์ล็อกพวกนั้นนะครับคอมตัวนี้เหมือนจะว่ามันจะเริ่มเอาไม่ค่อยอยู่แล้วมันเหมือนว่าการทำงานของมันเนี่ยมันจะอั้นอยู่ประมาณสัก8 บิต 10 บิตถามว่าใช้ตัดงานได้ไหมใช้ตัดได้แต่ว่ามันจะตัดแบบเหนื่อยๆนิดนึงนะครับส่วนเรื่องการเล่นเกมนะครับอันนี้ก็ต้องดูที่การ์ดจอเป็นหลักนะครับการ์ดจอตัวนี้ 3050 ครับเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับผมมากๆนะเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นเกม e-sport เกมเก่าๆนะครับจะไม่ค่อยได้เล่นเกมใหม่ๆเท่าไหร่นะครับเกมที่ผมเล่นก็จะมีแค่ Dead by Daylight Dota 2 Counterหรืออาจจะมีเกม Triple A เล็กๆก็มีเกม Red Dead นะครับปกติก็จะเล่นอยู่แค่นี้นะครับผมจะไม่ได้เล่นเกม Triple A ที่มันเป็นเกมกินสเปคสูงๆนะครับถ้าใครที่จะเล่นเกม Triple A ที่มันกินสเปคสูงๆนะครับตัว 3050 เนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำนะครับจะแนะนำให้ข้ามไปตัว 4050 4060 ไปเลยนะครับมันจะเหมาะคุณมากกว่านะครับ3050 มันไม่ได้แรงมากขนาดที่ว่าเอาไปขับพวกเกมใหม่ๆได้นะครับต่อไปมาเรื่องข้อจำกัดของโน้ตบุ๊กตัวนี้บ้างนะครับข้อจำกัดข้อแรกเลยนะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดข้อหลักๆของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับก็คือเรื่องการที่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อไปเล่นเกมนะครับเกมที่มันกินสเปคมากๆเนี่ยถึงคุณจะเสียบชาร์จอะแดปเตอร์ไปนะครับคุณเล่นเกมไปเนี่ยแบตมันจะลดลงครับอะแดปเตอร์ของทาง Acer Nitro V16 ตัวนี้นะครับจะให้มาแค่135 วัตต์ซึ่งตัว CPU นะครับเขาก็จะเคลมมาว่ากินไฟอยู่แค่ประมาณ 40-50 วัตต์นะแต่พอมันกินไฟจริงๆเนี่ยมันจะกินไฟประมาณ 60-70 วัตต์ส่วนการ์ดจอนะครับที่เคลมไว้ว่าจะกินประมาณสัก70 วัตต์เนี่ยในการกินไฟจริงมันจะกินมากกว่านั้นเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดคุณเล่นเกมหนักๆมากๆนะครับคือตัว Nitro V16 ตัวนี้นะครับเล่นเกมไปแบตลดไปเรื่อยๆผมเฉลี่ยนะครับผมเล่นเกม Dead by Daylight เนี่ย2 ชั่วโมงนะครับจากแบตเต็ม 100% นะครับพอผมออกมาที่หน้าเมนูนะครับเหลืออยู่ประมาณ 39-40% นะครับเท่ากับว่า1ชั่วโมงเนี่ยมันลดไปแล้วถึง 30% เลยนะครับคือลดไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันเป็นปัญหาหลักมากของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับแล้ววิธีการแก้ไขปัญหามันมีไหมถ้าเรื่องที่จะจ่ายไฟเพิ่มเข้าไปนะครับผมไปอ่านใน Reddit มานะครับซึ่งไม่สามารถทำได้นะเพราะว่าบอร์ดเนี่ยเขาทำออกมารองรับแค่135 วัตต์นะครับและตัว USB 4 นะครับที่มันสามารถต่อ PD เข้าไปได้นะครับถ้าเราชาร์จไปผ่านตัวอะแดปเตอร์ของทาง Acer แล้วเนี่ยแล้วถ้าเราจะต่อไฟเพิ่มไปอีกทาง USB 4 เนี่ยมันสามารถจ่ายไฟเข้าไปได้ไหม65 วัตต์คำตอบคือไม่สามารถจ่ายได้ครับถ้าเราเสียบอะแดปเตอร์แล้วตัว USB 4 จะไม่มีผลอะไรเลยครับถ้าเกิดว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ถ้าคุณซื้อมาเล่นเกมนะครับมันเป็นการบังคับคุณว่าคุณเล่นประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยคุณต้องปล่อยให้เครื่องมันชาร์จแบตไปสักพักหนึ่งระหว่างนั้นคุณอาจจะไปพักผ่อนไปกินข้าวแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ประมาณนี้นะครับผมว่าจุดนี้มันเป็นข้อสังเกตที่ใหญ่ที่สุดของโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นปัญหาใหญ่สุดที่ผมเจอมานะครับแต่สำหรับตัวผมเองนะครับที่แบบว่าเล่นเกมบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะครับผมเลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะถึงเวลาผมเล่นจริงนะผมเล่นประมาณ2 ชั่วโมงผมก็เลิกนะครับส่วนมากผมเอาคอมไปนั่งตัดต่องานมากกว่านะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับและมันไม่ได้เป็นกับทุกเกมเพราะมันเป็นแค่บางเกมนะครับอย่างผมเนี่ยเล่น Dead by Daylight ออนไลน์นะครับก็จะลดไปตามที่ผมบอกไปเลยนะครับตรงนี้เป็นจุดสังเกตที่ใหญ่ที่สุดของโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับข้อสังเกตข้อที่2ครับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับให้พอร์ตมาที่ค่อนข้างที่จะน้อยไปสักนิดนึงนะครับคือผมเคยเปิดฝาหลังดูนะครับคือตรงเมนบอร์ดเนี่ยมันสามารถเสียบพวกพอร์ตเพิ่มไปได้นะอย่างเช่นที่เป็นช่อง USB 3.0 เนี่ยมันควรจะเสียบได้เพิ่มอีกตัวนึงทางฝั่งข้างหลังเนี่ยก็ Type C ได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็สามารถเพิ่มพอร์ตได้อีกพอร์ตหนึ่งนะครับคือพอร์ตพวกนี้มันโดนตัดไปจาก Acer Nitro 16 นะครับ Acer Nitro 16 เนี่ยจะมีพอร์ตที่ผมบอกมานะคือตัวนั้นมันเป็นตัวใหญ่ตัวนี้มันเป็นตัวเล็กพอร์ตมันก็เลยน้อยไปนิดนึงนะครับข้อสังเกตข้อที่3ครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับมันอัปเกรด SSD ได้เนี่ยสูงสุดแค่ตัวละ1 เทเลไบต์นะครับเท่ากับว่าเราสามารถใส่ได้สูงสุดคือ2 เทเลไบต์นะครับถ้าไปเทียบกับพวกโน้ตบุ๊กแบรนด์อื่นเนี่ยมันสามารถใส่ได้ถึง4 เทหรือ8 เทไปเลยนะครับตัวนี้ผมมองว่ามันให้มันน้อยไปนิดนึงนะกับหลายๆคนอาจจะไม่มีปัญหาแต่สำหรับผมเนี่ยที่แบบทำงานทั้งถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ย2 เทเลไบต์ผมบอกเลยนะว่ามันไม่พอนะครับการแก้ไขปัญหาของผมก็คือต้องซื้อ external hard disk มาเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะสำรองไฟล์งานนะครับตรงนี้ก็แอบเสียดายกับโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปสักนิดนึงนะครับข้อสังเกตข้อที่4สำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับคือเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ผมรู้สึกว่ามันให้มาก้อนเล็กแล้วเวลาการเอาไปใช้งานจริงเนี่ยคือมันเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งถ้าเราไม่ได้เสียบอะแดปเตอร์แบบเอาออกไปนั่งทำงานข้างนอกนะครับผมให้ประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแบตก็หมดแล้วนะเอาไปเล่นสักชั่วโมงนึงเนี่ยแบตเหลือสัก 60% แล้วนะครับคือมันลดไปไวมากๆนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับคือถ้าคุณจะออกไปนั่งทำงานนะครับแนะนำว่าให้พกอะแดปเตอร์ไปด้วยหรือถ้าไม่ได้ทำงานหนักจริงๆนะครับใช้เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับชุกเทคนะครับตัวนี้จ่ายไฟ120 วัตต์นะครับแล้วก็มีช่อง PD ชาร์จนะซึ่งสามารถชาร์จได้กับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับผมก็จะมีสายเป็นสายตัวนี้นะครับซึ่งมันจ่ายไฟ240 วัตต์นะครับเหลือเฟือกับโน้ตบุ๊กตัวนี้มากนะครับก็ออกไปใช้ทำงานได้ง่ายๆนะคือพกไปแค่นี้ครับเนี่ยมีอะแดปเตอร์สายชาร์จแล้วก็คอมตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะเอาเมาส์ไปสักอันหนึ่งนะครับก็ไปนั่งทำงานข้างนอกได้แบบสบายๆแล้วครับ
ก็ข้อดีข้อจำกัดของโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับจากการใช้งานจริงนะครับอันนี้พยายามอธิบายให้ละเอียดมากที่สุดนะคือโดยรวมของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะผมยังชอบมันหลายๆอย่างนะคือเรื่องข้อเสียหลักๆของมันมีแค่เรื่องแบตล้นนะส่วนที่เหลือเนี่ยผมเริ่มมองข้ามไปแล้วนะคือมันใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับมันพกออกไปทำงานได้ง่ายๆแล้วดีไซน์มันสวยนะครับดีไซน์มันสวยมากนะจอมันเนี่ยเหมาะกับการใช้ทำงานใช้เล่นเกมคือมันเป็นโน้ตบุ๊กที่มันดูเพอร์เฟกต์นะครับในราคาที่มันไม่ได้แรงมากนะผมเลือกซื้อตัวนี้มาเนี่ยก็อย่างแรกเลยคือจอนะครับขอ sRGB 100 ก่อนเลยนะเวลาไปทำงานสีจะได้เพี้ยนน้อยที่สุดนะครับสำหรับปัจจุบันนี้นะใครที่เป็นนักศึกษาเป็นครีเอเตอร์ที่อยากจะลองหาโน้ตบุ๊กไปใช้เล่นเกมมาทำงานสักตัวหนึ่งในราคาที่มันไม่สูงมากผมว่าตัวเนี้ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีนะเพราะจากการใช้งานจริงของผมผมรู้สึกว่ามันปัญหามันน้อยมากนะสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อ Acer Nitro V16 ตัวนี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับเข้าไปดูกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ